ดีกว่าพี่หลังนะครับพี่หลังนะครับเบอร์30นะครับเบอร์30สีแดง RM CR นะครับหมายเลข30นะครับทีมของพัทยาเอ็นดูโรนะครับทีมของผมเองนะครับหมายเลข30สีแดงนะครับมีรถ RC CR แล้ว CR มี98ลงไป1นะครับเบอร์29แซงขึ้นมาแล้วนะครับเบอร์30แซงขึ้นมาแล้วไล่อันดับ5นะครับไล่อันดับ5จะได้แซงไหมตามคาวาซากินะครับมอนเตอร์ไปแล้วนะตอนนี้อยู่อันดับ5นะครับอยู่อันดับ5เป็นอันดับ5นะครับจะขึ้นอันดับ4ได้หรือไม่นะครับจะขึ้นอันดับ4ได้ไหมแซงแบงค์สุดท้ายนะครับแซงครับแซงครับวงนอกครับออกวงนอกไปตอนนี้ขึ้นมาไล่อันดับ4อยู่นะครับไล่อันดับแบงค์นี้แหละครับเสียบในปาดออกตัดให้ยาวออกไม่ได้นะครับหมายเลข77น็อกไปแล้วครับ77เอาครับมีสิทธิ์ครับมีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เอาวงในอีกเอาครับมีน็อกรอบเกิดขึ้นนะครับแต่วงในมาแล้วนะครับวงในจะขึ้นที่4ได้ไหมครับที่4นะครับไล่ที่4อยู่เอาครับรถแบงค์นี้แหละครับแบงค์นี้ปิดลายครับก็ปิดลายเขาปิดลายนะครับปิดลายไปแล้วนะครับเสือหลังของเราแล้วเสือเท่าครับไล่พี่เข้ามาอีกรถน็อกไปหลายคันนะครับวงในทั้งคู่นะครับเอาครับจังหวะนี้นะครับแซงเสียบนอกนะครับจะได้หรือไม่ไม่ได้นะครับปิดลายครับโดนปิดลายนะครับโดนคาวาซากินะครับคาวาซากิ KX 125ปาดไหนอีกรอบหนึ่งนะครับเอาไม่ได้ครับเอาครับงานนี้มีเกี่ยวแน่นอนหลังแล้วครับเอาวงในกับวงนอกเอาสูสีครับคู่นี้มันครับไล่พี่กันอย่างเดียวเสียบวงในปาดวงในไม่ทันครับไม่ทันกันแล้วมันปิดลายครับเขาปิดลายไว้หมดครับ KX ปิดลายไว้หมดไล่แล้วพี่แทงนี้แล้วครับเอาเหิน
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ได้ที่ 5ไปครับที่ 5รุ่นนี้รุ่นสูตร VIP 2 จังหวะนะครับ เสือหลังของชมรมพัทยาเอ็นดูโรนะครับ ได้ที่ 5ไปไล่บี้ที่ 4 ไม่ได้นะครับ KX ปิดลายอย่างเดียว เดี๋ยวดูรุ่นต่อไปนะครับซุปเปอร์คัพบังลมโอเพ่นนะครับ มีมีนัทวุฒิทองบ่อครับไอแวบของเรานะครับ เจอกันนะแชมป์ประเทศนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันรุ่นต่อไปนะครับ